การวัดระยะของวัตถุแบบใหม่ในโปรแกรม AutoCAD 2020 นี้นะครับโดยปกติแล้วเมื่อเราต้องการวัดระยะของวัตถุนั้นเราก็จะสามารถทำได้หลายวิธีด้วยกันเช่นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือนำเมาส์ไปคลิกที่วัตถุให้ปรากฏเป็นจุดลักษณะนี้นะครับแล้วจึงเลื่อนเมาส์ไปวางบนจุดก็จะแสดงเป็นระยะทางขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่1นะครับหรือว่าใช้คำสั่งนะครับที่ measure ตรงนี้แล้วเลือกไปที่ distance ก็จะสามารถคลิกเพื่อวัดระยะจากตำแหน่งที่1ไปยังตำแหน่งที่2หรือว่าวัดระยะแบบเอียงๆแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะแจ้งเป็นระยะขึ้นมาแต่ในส่วนของ AutoCAD เวอร์ชันนี้เราสามารถใช้คำสั่งในการวัดในแบบพิเศษซึ่งเรียกว่าเป็นการวัดแบบ Quick นะครับการวัดแบบ Quick ก็คือเมื่อเราเข้าสู่คำสั่งจะปรากฏเส้นสีส้มขึ้นมาเส้นนี้เมื่อได้ไปวางอยู่ที่วัตถุใดก็จะแสดงผลลัพธ์ในระยะทางของวัตถุนั้นขึ้นมาอย่างเช่นลักษณะนี้นะครับในแนวนอนวัตถุได้ปรากฏขึ้นมา1เส้นนะฮะเส้นในแนวนอนไปชนกับวัตถุ1เส้นก็จะเห็นระยะทางของเส้นนี้หรือเมื่อเลื่อนเมาส์ขึ้นไปด้านบนนะครับตรงนี้จะไม่เจออะไรเลยก็จะไม่มีระยะทางใดปรากฏขึ้นหรือเลื่อนเมาส์มาทางด้านซ้ายก็จะเห็นว่าเส้นในแนวตั้งสีส้มได้ไปชนกับเส้นเอียงตรงนี้ซึ่งมีระยะทาง 5.22 นะครับตัวนี้ก็จะมองเห็นเมื่อเราต้องการดูระยะใดๆก็สามารถที่จะเลื่อนเมาส์ไปวางลักษณะนี้ได้หรือถ้าหากว่าต้องการจะดูใน2แกนเลยนะครับก็เลื่อนเมาส์เข้ามาทางด้านในวัตถุเช่นลักษณะนี้เมื่อเลื่อนเมาส์เข้ามาด้านในก็จะเห็นว่าวัตถุในแนวนอนนะฮะมีระยะทางเท่ากับ5หน่วยในแนวตั้งเท่ากับ10หน่วยซึ่งเช่นเดียวกันนะครับกับการเลื่อนเข้าไปในสี่เหลี่ยมเล็กอันนี้แนวนอน 2.5 แนวตั้ง2หน่วยนะครับแบบนี้ก็สามารถที่จะมองเห็นได้นะฮะซึ่งตรงนี้นะครับสามารถที่จะเลื่อนเข้าไปยังส่วนต่างๆได้เช่นบริเวณนี้ตรงนี้จะมีแนวนอนเท่ากับ1หน่วยแนวตั้งเท่ากับ2หน่วยนะครับเช่นเดียวกันนะฮะแนวนอน2หน่วยแนวตั้ง10หน่วยหรือต้องการจะดูในเส้นที่มีองศาความเอียงก็สามารถบอกได้นะครับโดยเลื่อนเมาส์เข้าไปด้านในตรงนี้โปรแกรมก็จะแจ้งเป็นองศาขึ้นมาให้เลยเช่นด้านบนนะครับมีตรงนี้เท่าไหร่ก็มองเห็นองศาเป็น107องศาด้านล่างมี73องศานะครับอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับหรือต้องการจะดูระยะของวัตถุที่เป็นวงกลมหรือเส้นโค้งก็ให้เลื่อนเมาส์นะครับให้เส้นเข้าไปผ่านวงกลมหรือเส้นโค้งอย่างเช่นลักษณะนี้ก็จะมองเห็นเป็นรัศมีนะครับตรงนี้จะแจ้งเป็นรัศมีขึ้นมาเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับในตำแหน่งต่างๆสำหรับคำสั่งเดิมนะฮะก็ยังคงสามารถใช้งานได้อยู่นะครับเช่นการใช้ distance ตรงนี้สามารถวัดจากตำแหน่งที่ไม่มีเส้นนะครับเป็นจุดมายังจุดนี้ก็ได้นะฮะก็จะมองเห็นเป็นระยะขึ้นมาหรือในขณะที่เราอยู่ใน Quick นะครับเลื่อนเมาส์เข้าไปลักษณะนี้แต่ว่าต้องการจะวัดระยะโดยใช้ distance ก็สามารถคลิกขวาแล้วใช้ distance ได้เลยนะครับวัดจากตำแหน่งที่1มายังตำแหน่งที่2ก็จะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการวัดระยะแบบใหม่โดยใช้ Measure แบบ Quick นะครับ